สารมลพิษพอลูแทนแต่ถ้าหากว่ามลภาวะเขาเรียกพอลูชันเรามาพูดถึงสารมลพิษก่อนสารมลพิษก็คือสารที่แปลกปลอมที่ปนเปื้อนอยู่และสะสมอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นดินน้ำและอากาศก่อให้เกิดมลพิษมลภาวะซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของมนุษย์สารมลพิษอาจจะเป็นสารเคมีสารอินทรีย์หรือจุลอินทรีย์ก็ได้นะพวกนี้มันจะอาจจะเป็นฝุ่นผงซึ่งบางทีมันเกิดการเผาไหม้ไม่หมดฝุ่นผงของดินและสารดินและทรายก็เป็นสารมลพิษเหมือนกันนะไอ้ที่โด่งดังก็คือไอ้มลพิษคาร์บอนไดออกไซด์หรือสารสกปรกในน้ำเสียในไอระเหยของน้ำมันและเชื้อราก็จัดเป็นสารมลพิษด้วยส่วนมลภาวะมันก็คือสภาวะที่สิ่งแวดล้อมธรรมชาติมีสารแปลกปลอมปนเปื้อนอยู่มากเกินปกติมันก็เกิดผลร้ายต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของมนุษย์และสัตว์โดยมากก็มาจากอะไรมันก็มาจากกิจกรรมของมนุษย์และมีการพัฒนาซึ่งจะปล่อยของเสียออกมามลภาวะที่เกิดขึ้นได้โดยทั้งทางน้ำทางอากาศทางดินมลภาวะยังหมายรวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่มีเสียงและความร้อนมากเกินไปจนทำให้เกิดเสียสุขภาพนี่มันก็ไปด้วยกันนะพอลูชันก็คือสารมลพิษพอลูชันส่วนมลภาวะก็คือพอลูชัน